ในดินแดนหวานเจี๊ยบชีซาเบลล่าเจ้าหญิงลอลลี่ลินี่เยลลี่แมวสีชมพูหูกระดุมตื่นมาเจอพายุสปริงเกิลโอ้โอฝนลูกกวาดตกแล้วเว้ยเธอรีบเรียกแก๊งเพื่อนโครอองโตผู้กล้าจระเข้แดนใส่แว่นกันแดดและพีโบโตหุ่นยนต์ขนมปังปิ้งร้องเพลงทั้งหมดกระโดดขึ้นรถไฟมาการองสีรุ้งวิ่งผ่านภูเขามาร์ชเมลโล่ไปหยุดพายุด้วยเครื่องพ่นครีมพิเศษชูวีชีละลายนะพายุพอพายุหายทุกคนก็นอนกลิ้งบนหญ้าโซเบตหัวเราะกันใหญ่เรื่องวุ่นวายวันนี้สอนเราให้ยิ้มรับทุกสถานการณ์แม้ท้องฟ้าจะตกเป็นคริสตัล